สวัสดีครับเพื่อนๆที่เคยกลับมาอีกครั้งกับคลิกหลังกล่องวิดีโอรีวิวผลิตภัณฑ์สกินแคร์จากมุมมองส่วนผสมและยินดีต้อนรับเข้าสู่สกินเกมเล่นลุ้นตุยวันนี้อิงมาในทีม Netflix ซีรีส์สุดปัง Squid Game นะครับซึ่งอิงเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยน่าจะได้ดูกันแล้วแต่ถ้าให้สรุปง่ายๆแบบไม่สปอยนะครับมันก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับคนกลุ่มหนึ่งที่มาเล่นเกมต่างๆเพื่อชิงเงินรางวัลนะครับแต่ว่าถ้าใครแพ้เนี่ยก็ต้องแลกมาด้วยชีวิตมันซาดิสนะครับมันระทึกแล้วมันก็สนุกมากๆเลยคล้ายๆกับ Hunger Games ฉบับเกาหลีอิงก็เลยได้แรงบันดาลใจสำหรับวิดีโอในวันนี้นะครับนั่นก็คือการจับแบรนด์สกินแคร์เวชสำอางดังต่างๆมาเล่นเกมประชันส่วนผสมและความสามารถโดยอิงจะเป็นผู้คุมเกมนะครับแล้วก็ตัดสินเองว่าใครจะได้อยู่ใครจะต้องไปถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยอุ๊ยมันแรงเหมือนกันนะเนี่ยยินดีต้อนรับเข้าสู่สกินเกมราวแรกขอเรียนเชิญกันแดดเวชสำอางทุกท่านเตรียมใจให้พร้อมซิมนิดาด่านแรกใครส่วนผสมกันแดดน่าประทับใจน้อยสุดตุ้ยผู้แข่งขันหมายเลข 067 Eucerin Sun Dry Touch Oil Control Face SPF 50 plus PA บวก 3 ตัวเป็นตัวที่พนักงานที่เคาน์เตอร์เนี่ยเขาแนะนำให้อีกมากที่สุดเลยนะครับถ้าอย่างนั้นเนี่ยเรามาดูส่วนผสมกันเลยดีกว่าตัวนี้เนี่ยเป็นกันแดดประเภทเคมีเขาจะใช้ฟิลเตอร์รุ่นเก่าทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Homosalate ที่กัน UVB Avobenzone กัน UVA 1 UVA 2 แล้วก็ Octisalate นะครับที่กัน UVB แล้วก็มี Octocurline ที่กัน UVB กับ UVA 2 วันนี้พูดรัวมากเลยนะครับโดยรวมเนี่ยก็เลยมีการป้องกันแสง UVA ที่ค่อนข้างน้อยนะครับแล้วก็มี PA บวกแค่ 3 ตัวเท่านั้นและที่สำคัญเนี่ยเขาใช้ฟิลเตอร์กันแดดรุ่นเก่าทั้งหมดเลยนะครับซึ่งก็อาจจะมีประสิทธิภาพแล้วก็ความคงทนที่น้อยกว่าแต่ว่าเขาก็ยังคิดราคาตั้ง 1,300 บาทสำหรับ 50 ml นะครับเธอกล้านักนะประเด็นเนี้ยมันมีอยู่ว่าฟิลเตอร์กันแดดเก่าๆพวกนี้เนี่ยมักจะพบได้ในครีมกันแดดฝั่งอเมริกานะครับอย่างเช่นแบรนด์ Supergoop เพราะว่าหน่วยงานอย.ของอเมริกาเนี่ยเขาทำงานช้ามากเลยนะครับแล้วเขาก็ค่อนข้างโหดมากๆเลยครั้งสุดท้ายที่พวกเขาอนุมัติฟิลเตอร์กันแดดใหม่เนี่ยคือในปี 1999 นะครับหรือว่าตอนอิงเพิ่งอายุ 3 ขวบในขณะที่ยุโรปเกาหลีญี่ปุ่นแล้วก็บ้านเราเองเนี่ยก็ได้ approve ฟิลเตอร์ใหม่ๆไปหมดแล้วนะครับพวกเราเนี่ยก็เลยมีกันแดดดีให้เลือกในตลาดเยอะมากกลับมาที่กันแดดตัวนี้นะครับ Eucerin เป็นบริษัทเยอรมันแล้วตัวนี้ขายอยู่ในประเทศไทยอิงก็เลยไม่แน่ใจว่าทำไมเขาถึงยังใช้ฟิลเตอร์รุ่นเก่าๆอยู่นะครับแล้วก็ยังขายแพงอีกตั้งหากต่อไปนะครับหมายเลข 218 Cetaphil Sun SPF 50 plus Light Gel ตัวนี้เขาเป็น Hybrid Sunscreen นะครับเดี๋ยวเรามาดูฟิลเตอร์กันแดดของเขากันก่อนเลยมี Titanium Dioxide กัน UVB UVA 2 ได้มี Octinazate กัน UVB มีฟิลเตอร์รุ่นใหม่นะครับตัว Juvenile A+ ที่กัน UVA ได้ดีมากๆแล้วก็ยังมี Tenasorb S รุ่นใหม่ด้วยนะครับที่กัน UVB UVA 2 แล้วก็ UVA 1 ได้ดีมากๆเลยโดยรวมเนี่ยก็น่าประทับใจอยู่นะครับสุดท้ายนะครับหมายเลข 456 คุณ La Roche-Posay Anthelios Invisible Fluid SPF 50 plus PA บวก 4 ตัวบอกได้เลยว่าคุณเขาใช้ฟิลเตอร์กันแดดเยอะมากเลยนะครับมีทั้งรุ่นเก่าอย่างเช่น Octisalate Avobenzone นะครับแล้วก็ยังมีรุ่นใหม่ๆอย่าง Juvenile T 150 Tenasorb S นะครับแล้วที่สำคัญเนี่ยมีตัวที่ทางบริษัท L'Oreal หรือว่าบริษัทแม่ของ La Roche-Posay เนี่ยได้คิดค้นขึ้นมาเองด้วยนั่นก็คือ Mexorial XL กับ Mexorial SX นะครับส่วนตัวอิงคิดว่าน่าจะเป็นครีมกันแดดที่มีประสิทธิภาพกันแสงสูงที่สุดในบรรดาคู่แข่งเลยเพราะฉะนั้นในด่านนี้ขอแสดงความเสียใจกับ 067 ด้วยนะครับคุณไม่ได้ไปต่อด่านที่ 2 ใครเนื้อแย่สุดตุ้ยหมายเลข 218 เขาบอกว่าเป็น Light Gel นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเพราะในเกมนี้การโกหกเท่ากับการตุ้ยอย่างที่เห็นเนี่ยเขาก็ไม่ได้ทิ้งความขาวเอาไว้มากนะครับแล้วก็ชุ่มชื้นมากๆเลยใครที่มีผิวแห้งเนี่ยน่าจะโอเคแต่ว่าคนผิวมันเนี่ยบอกตรงๆว่าน่าจะไม่รอดนะครับตัวนี้เนี่ยอิงจำได้ว่าสมัยอยู่อเมริกาเนี่ยอิงใช้หมดไป 4-5 หลอดเลยนะครับใช้แต่ตัวนี้อย่างเดียวเลยแต่ว่าตั้งแต่กลับมาไทยเนี่ยก็ไม่ได้ใช้เลยนะครับเพราะว่ารู้สึกว่ามันเยิ้มจนเกินไปถ้างั้นมาดูหมายเลข 456 กันต่อนะครับน้องเขาจะมีเนื้อออกมาเป็น fluid นะครับเป็นน้ำเหลวๆเพราะว่าเขาใส่แอลกอฮอล์
ขนาดโมเลกุลเล็กมาค่อนข้างเยอะนะครับเนื้อมันเนี่ยก็เลยเกลี่ยง่ายแล้วก็รู้สึกว่าซึมดีมากส่วนตัวเองใช้แล้วเนี่ยไม่ได้รู้สึกแห้งตึงจากตัวแอลกอฮอล์นะครับจริงๆอิงคิดว่าแอบชุ่มชื้นกำลังดีเลยด้วยซ้ำแต่ว่าอันนี้ก็แล้วแต่ผิวของแต่ละคนเลยนะครับเพราะว่าอิงก็ทราบว่าเพื่อนๆหลายๆคนก็ให้ฟีดแบ็กมาว่ากันแดดที่มีแอลกอฮอล์เนี่ยใช้แล้วแห้งมากแบบใช้ไม่ได้เลยนะครับแต่ว่าอย่างที่อิงได้อธิบายไปในวิดีโออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยส่วนตัวอิงคิดว่าแอลกอฮอล์ขนาดโมเลกุลเล็กแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดสำหรับคนส่วนใหญ่นะครับมันทำให้กันแดดเนี่ยมีเนื้อที่ซึมง่ายนะครับแล้วก็เหมาะกับคนผิวธรรมดาหรือว่าคนผิวมันอิงว่าถ้าต้องเลือกเนี่ย218คงต้องตุยแล้วแหละและ456สมควรเป็นผู้ชนะที่สุดนะครับด้วยฟิลเตอร์กันแสงที่ลงทุน R&D มามากกว่าแล้วก็เนื้อที่ดีกว่าด้วยมีแพลนทำอะไรกับเงินรางวัลบ้างไหมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่สกินเกมราวน์ที่2ขอเรียนเชิญท่านเจ้าของรถหมายเลขทะเบียนงองูเดี๋ยวนะผิดบทขอเชิญเซรั่มเพิ่มความชุ่มชื้นเวชสำอางต่อเลยซิมนิดาด่านแรกใครส่วนผสมน่าประทับใจน้อยสุดตุ้ยผู้แข่งขันหมายเลข240 La Roche-Posay Hyalu B5 ตัวนี้มีส่วนผสมของ Glycerin Panthenol หรือว่าวิตามิน B5 นะครับแล้วก็ Hyaluronic Acid 2 ขนาดโมเลกุลได้แก่ Hydrolyzed Hyaluronic Acid แล้วก็ Sodium Hyaluronate ตัวพวกนี้ก็เป็น Humectant นะครับหรือว่าแม่เหล็กดึงน้ำจากในอากาศเข้ามาในผิวแล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นนั่นเองจุดเด่นของเขานะครับสำหรับอิงก็คือตัวส่วนประกอบที่ได้มาจากสารสกัดใบบัวบกนะครับอย่างเช่น Madecassoside ที่จะสามารถช่วยลดความแดงบนผิวได้เป็นอย่างดีเลยผู้แข่งขันของเขานะครับหมายเลข212 CeraVe Hydrating Hyaluronic Acid Serum ตัวนี้ส่วนผสมค่อนข้างน่าประทับใจมากนะครับมี Glycerin แล้วก็ Panthenol เหมือนกับใน La Roche-Posay เลยแล้วก็มี Hyaluronic Acid 1 ขนาดโมเลกุลที่สำคัญก็คือมี Ceramide Complex ชื่อดังของทางแบรนด์นะครับที่อิงกดเลิฟมากๆเลยประกอบไปด้วย Ceramide EOP Ceramide NP Ceramide AP Phytosphingosine แล้วก็ Cholesterol นะครับซึ่งก็เป็นไขมันดีที่มีงานวิจัยสนับสนุนว่าสามารถช่วยเสริมเกราะป้องกันผิวของเราได้ That is pretty hard to beat ผู้แข่งขันสุดท้ายนะครับ199 Physiogel Daily Moisture Therapy Essence in Toner เป็นหมามืดนะครับที่อิงยังไม่เคยพูดถึงบนช่องนี้เลยเมื่อเช้ากินกาแฟเยอะไปหน่อยนะครับวันนี้รู้สึกแอคทีฟมากๆเลย ทางแบรนด์เขาไม่น้อยหน้า CeraVe เลยนะครับเขามีเทคโนโลยีที่จดลิขสิทธิ์เอาไว้เหมือนกันนั่นก็คือตัว Biomimic Technology คอนเซปต์เนี่ยคล้ายกับ MVE ของ CeraVe มากๆเลยนะครับนั่นก็คือการพยายามหาส่วนผสมที่มีโครงสร้างคล้ายกับส่วนประกอบธรรมชาติในผิวของเราอยู่แล้วอย่างเช่น Squalane แล้วก็ Caprylic Capric Triglycerides ที่เป็นไขมันดีช่วยเสริมชั้นผิวมี Natural Moisturizing Factors อย่างเช่น Arginine แล้วก็ Hydroxyethyl Urea และ Serine Hyaluronic Acid แล้วก็ Glycerin ที่ต่างจะช่วยดึงน้ำเข้าผิวได้หมดเลยถ้าอิงเป็น CeraVe ตอนนี้อิงนอนไม่หลับแล้วนะครับโดยรวมเนี่ยในด้านส่วนผสมอิงว่ายังสูสีกันทั้ง3ตัวนะครับถ้าอย่างนั้นเราไปกันต่อที่ด่านที่2ดีกว่าเพราะว่าทั้ง3ตัวแตกต่างกันมากในด้านนี้นั่นก็คือใครเนื้อแย่สุดตุ้ยมาดู La Roche-Posay กันก่อนเลยนะครับต้องบอกตรงๆว่าเนื้อเนี่ยชุ่มชื้นมากแต่ว่าค่อนข้างเหนียวเวลาอิงนึกถึงขั้นตอนทรีทเมนต์หรือว่าการเติมน้ำให้ผิวเนี่ยอิงต้องการอะไรที่มันบางเบาเลเยอร์ง่ายนะครับแต่ตัวนี้เนี่ยไม่ค่อยตอบโจทย์ในด้านนี้เลยและกลิ่นน้ำหอมเขาเนี่ยแรงมากเลยนะครับซึ่งถ้าคุณไม่แพ้ก็ไม่เป็นไรนะครับแต่อิงน่าจะเคยบอกไปแล้วนะครับว่าแบรนด์เวชสำอางที่เขาใส่น้ำหอมมาเยอะๆเนี่ยส่วนตัวอิงคิดว่าเขาอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจกลุ่มผู้บริโภคเป้าหมายของเขาเท่าไหร่เพราะว่าคนส่วนใหญ่ที่เดินไปเคาน์เตอร์เวชสำอางเนี่ยก็คือคนที่มีปัญหาผิวนะครับยิ่งคนที่ต้องการเติมน้ำให้ผิวเนี่ยอาจจะเป็นคนที่มีเกราะป้องกันผิวไม่แข็งแรงก็ได้ทำให้ผิวของเขาเนี่ยเสี่ยงต่อการแพ้น้ำหอมมากขึ้นเพื่อนๆบางคนอาจถามต่อว่าถ้างั้นเนี่ยเราซื้อตัว Ampule ของเขาได้ไหมเพราะว่าส่วนผสมคล้ายกันแต่ว่าไม่มีน้ำหอมก็ได้นะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่อิงไม่เข้าใจคอนเซปต์เลยปกติเนี่ยสิ่งที่ต้องอยู่ใน Ampule ก็คืออะไรที่มันเสื่อมสภาพเร็วแล้วก็ต้องรีบใช้ให้หมดนะครับอย่างเช่นพวกวิตามิน C ascorbic acid แต่ในตัวนี้มีอะไรที่เสื่อมสภาพเร็วบ้างไหนเอาปากกามาวงให้ดูหน่อยมาดู CeraVe กันต่อเลยแล้วกันนะครับเพื่อนๆหลายๆคนที่เคยดูวิดีโอสินค้าสุดพังจากแบรนด์สุดปังของอิงเนี่ยน่าจะรู้แล้วว่าน้องจะตุยไม่ตุยแล้วเนื้อเขาเนี่ยมันออกมาเป็นดูสิทุกคนมันออกมาเป็นขุยแบบนี้เลยอะเนี่ยดูสิ
พอพยายามทาลงไปแล้วเนี่ยมันรู้สึกเหมือนเป็นฟิล์มเคลือบผิวอยู่นะครับที่มันไม่สบายแล้วมันเลเยอร์ยากมากด้วยมันพังพินาศมากๆเลยนะครับอิงไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น It is an absolute disaster ไปกันต่อที่ Physio Gel เลยนะครับอิงบอกได้เลยว่าอิงประทับใจเนื้อของเขามาก Physio Gel เป็นแบรนด์ที่อิงมองข้ามมาตลอดนะครับแล้วก็ไม่ค่อยได้พูดถึงเลยเพราะเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะมีแค่ครีมสีฟ้ากับสีแดงนะครับซึ่งอิงก็ชอบส่วนผสมแต่ว่ารู้สึกว่าเนื้อมันค่อนข้างหนักนะครับอาจจะไม่ค่อยเหมาะกับสภาพอากาศบ้านเราสักเท่าไหร่แต่ทุกคนตัวโทนเนอร์อันนี้ที่เขาเพิ่งออกมาเนี่ยอิงว่าตอบโจทย์มากเนื้อเขาจะเป็นเจลสีขุ่นๆนะครับไม่เหนียวพอเกลี่ยแล้วเนี่ยตัวเจลมันแตกออกเป็นน้ำแล้วก็รู้สึกว่ามันเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวได้ดีนะครับแล้วก็เลเยอร์ง่ายแล้วที่สำคัญก็ไม่มีน้ำหอมด้วยเพราะฉะนั้นในเกมราวนี้นะครับมีใครตุยบ้างเอ่ยขอแสดงความเสียใจกับ240และ212ด้วยนะครับและผู้ชนะก็คือ199นะครับคุณจะทำอะไรกับเงินรางวัลบ้างครับยินดีต้อนรับเข้าสู่สกินเกมราวน์ที่3ขอเรียนเชิญหมายเลข004เชิญรับบริการช่องที่3เดี๋ยวไม่ใช่โรงพยาบาลขอเชิญมอยส์เจอไรเซอร์เวชสำอางเข้าสู่การแข่งขันรอบต่อไปเลยซิมนิดาด่านแรกใครส่วนผสมน่าประทับใจน้อยสุดตุ้ยผู้แข่งขันหมายเลข001 Eucerin Ultra Sensitive Repair Cream เป็น moisturizer ที่ชูส่วนผสมที่เรียกว่า Sensitive นะครับที่บริษัทขายสารตัวนี้เนี่ยชื่อ Symrise เขาบอกว่าช่วยลดอาการแสบผิวได้มากถึง 80% หลังจากใช้แค่ 3 นาทีเท่านั้นก็เลยน่าสนใจมากๆสำหรับใครที่มีผิวระคายเคืองง่ายนะครับเป็น moisturizer ที่เรียบง่ายที่สุดของ Eucerin แล้วนะครับแล้วเผื่อคุณไม่รู้เนี่ยเขาก็เขียนไว้ให้ทั่วขวดแล้วก็ทั่วเว็บไซต์เลยปราศจากสารกันเสีย paraben paraffin สีน้ำหอมแอลกอฮอล์และซิลิโคนที่ก่อให้เกิดการระคายผิวโอเคหยุดตรงนั้นเลยนะครับห้ามขยับขอโทษนะครับ Eucerin คุณควรรู้ดีกว่าที่จะทำการตลาดแนว Clean Beauty ในปี 2021 หรือเปล่าถ้าตัวนี้ขายอยู่อเมริกาเนี่ยโดนยูทูบเบอร์ต่างประเทศวิจารณ์ไม่เหลือแล้วนะครับอิงเข้าใจว่าคนที่มีผิวแพ้ง่ายเนี่ยก็ควรจะระมัดระวังแล้วก็เลือกส่วนผสมอย่างฉลาดแต่ส่วนผสมหลายๆตัวในลิสต์นี้นะครับไม่ว่าจะเป็น paraffins paraben หรือว่าซิลิโคนนะครับมีความเสี่ยงต่ำมากการเขียนแบบนี้เนี่ยมันอาจจะทำให้ผู้บริโภคเข้าใจผิดแล้วก็สร้างความสับสนแล้วก็เป็นการใส่ร้ายแล้วก็ทำให้แบรนด์อื่นๆที่ใส่ส่วนผสมพวกนี้มาดูไม่ดีด้วยทั้งที่ส่วนผสมมันไม่ได้อันตรายอะไรเลยนะครับแต่ว่าคุณรู้สิ่งนี้อยู่แล้วเพราะว่าคุณคือ Eucerin เจ้าแม่งานวิจัยนะครับแต่คุณก็ยังใส่มันมาอยู่ดี Please let's do better ทางผู้คุมเกมต้องขอตัดสิทธิ์001ทันทีเลยนะครับผู้แข่งขันหมายเลข067 CeraVe Moisturizing Lotion ต้องบอกตรงๆว่าเทคโนโลยี MVE เนี่ยมันยากที่จะโค่นนะครับเพราะว่ามีงานวิจัยสนับสนุนอยู่เยอะแล้วก็มาในราคาที่จับต้องได้มากๆอิงขอไม่พูดเยอะละกันนะครับถ้าเกิดอยากดูรีวิวเต็มๆเนี่ยสามารถไปดูได้ในวิดีโอ CeraVe ของอิงเลยไปกันต่อที่051เลยดีกว่า Cetaphil Daily Hydrating Lotion with Hyaluronic Acid ส่วนผสมในตัวนี้ไม่ว่นเวิร์นเลยนะครับเรียบง่ายมากๆมี Natural Moisturizing Factors แล้วก็ Humectants ช่วยดึงน้ำอยู่หลายตัวเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Hydroxyethyl Urea นะครับ Glycerin Hyaluronic Acid แล้วก็ Sodium PCA ที่จะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นได้ดีมากๆเอาตามตรงเลยนะครับอิงว่าเนื้อของเขาเนี่ยดีกว่าของ CeraVe ใช่แล้วคุณได้ยินจากที่นี่เป็นที่แรกนะครับอิงปลื้ม Cetaphil มากกว่า CeraVe เนื้อของเขาเนี่ยมันจะเป็นเซรั่มเหลวๆแต่ว่าชุ่มชื้นมากและทำให้ผิวรู้สึกอิ่มฟูมากกว่านิดนึงนะครับตอนอยู่อเมริกาเนี่ยมีอยู่ปีหนึ่งอิงใช้แต่ตัวนี้เลยนะครับหมดไปประมาณ 5-6 ขวดเลยแต่ใดๆก็ตามสำหรับเกมด่านนี้ทางผู้คุมเกมขอให้ทั้ง Cetaphil แล้วก็ CeraVe ได้ไปต่อก่อนนะครับด่านที่2ใครไม่คุ้มตุ้ยใช่แล้วเกมนี้สร้างมาเพื่อฆ่าเซตาฟิลนี่เอง เพราะว่าใครก็ได้ช่วยอธิบายให้อิงฟังหน่อยว่าทำไมเซตาฟิลขวดนี้ราคา945 บาทในไทยในขณะที่ขวดนี้อิงซื้อมาจากอเมริกาในราคา18เหรียญหรือว่าแค่500กว่าบาทเท่านั้นจริงๆอิงควรดีใจใช่ไหมเพราะว่าเซตาฟิลเมืองไทยเขาจะได้มีงบค่าการตลาดเยอะแล้วก็มาจ้างอิงนะครับแต่เอาจริงๆในฐานะผู้บริโภคเนี่ยอิงทำใจไม่ได้นะครับโดยเฉพาะเมื่ออิงพอรู้ต้นทุนแล้วก็โดยเฉพาะ
พาะเมื่อ CeraVe คู่แข่งเนี่ยขายอยู่แค่ 200 กว่าบาทเท่านั้น ขอฝากถึงผู้บริหาร Cetaphil Thailand นะครับอันนี้เนี่ยคือตัวเลขจาก Google Trends Thailand ตลอด 5 ปีที่ผ่านมาตั้งแต่ประมาณกลางปีที่แล้วนะครับเวลาราวๆกับที่อิงเพิ่งเริ่มทำช่องเลยเนี่ยจะเห็นได้ว่าคนไทยเริ่มให้ความสนใจกับ CeraVe มากกว่า Cetaphil ถึงเวลาปรับราคาหรือจัดโปรโมชั่นแล้วหรือเปล่าโดยรวมเมื่อเทียบทุกอย่างแล้วเนี่ยอิงเลยคิดว่า Cetaphil คุณไม่ได้ไปต่อนะครับและขอแสดงความยินดีกับ CeraVe Moisturizing Lotion คุณจะเอาเงินรางวัลไปทำอะไรครับเอาละครับเป็นยังไงกันบ้างได้สาระอะไรจากวิดีโอนี้บ้างไหม จริงๆมันก็ยังเหลือแคตตากรีอีกเยอะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นโฟมล้างหน้าเวชสำอางหรือว่าพวกลดรอยสิวลดริ้วรอยต่างๆแต่ว่าอิงมีอยู่แค่หน้าเดียวนะครับยังไงเนี่ยเดี๋ยวอิงจะค่อยๆทดลองแล้วก็ไว้จะมาทำวิดีโอให้อีกนะครับแล้วเพื่อนๆทุกคนล่ะถ้าเกิดคุณได้เป็นผู้คุมเกมเนี่ยจะให้ใครอยู่ต่อแล้วจะให้ใครไปบ้างก็มาแชร์กันได้ในคอมเมนต์เซกชันด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆที่ให้อิงมาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณนะครับแล้วเดี๋ยวอิงจะขออนุญาตไปเก็บกระสุน Nerf Gun ก่อน ไว้เจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะครับ